ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเดินลายวงจรหรือว่าเดินเส้นไอ้เจ้าตัวลายทองแดงเนี่ยในแบบที่2กันนะครับซึ่งแบบนี้ก็จะสะดวกสบายขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะถูกใจไม่ถูกใจก็ว่ากันไปนะครับแต่ส่วนมากเท่าที่เห็นนี่ก็จะเดินลายวงจรด้วยวิธีแรกนะครับก็จะเดินเอาโดยประมาณนี้นะครับแบบที่2นะแบบที่2เนี่ยผมก็จะเหมือนเดิมนะครับผมจะทำการ convert ให้เป็น PCB นะครับประมาณนี้นะก็เซตค่าเป็น00ไปประมาณนี้นะครับนำไปใช้นะเรียบร้อยนะแล้วก็เอาตัวนี้มานะครับตัวนี้มาก็จัดเหมือนเดิมครับเราอาจจะจัดเหมือนเดิมใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับแบบนี้สะดวกรวดเร็วหน่อยนะโอเคเดี๋ยวกด cancel ไปก่อนนะครับกดทีละตัวนะครับกดปั๊บด้านนี้นะผมมาไว้ด้านนี้นะครับตัวนี้ไว้ด้านนี้นะครับR2 ด้านนี้ตัวนี้อยู่ด้านนี้นะครับประมาณนี้ก็ลองสลับกันดูประมาณนี้ครับก็กดประมาณนี้จัดไปด้วยความเร็วหน่อยนะครับอาจจะไม่สวยนะประมาณนี้นะครับแล้วก็เลือกแล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็เฉลี่ยค่าเท่ากันแล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ด้านหน้าหรือด้านซ้ายนะครับลองดูนะเราลองกดบันทึกแล้วก็3D ดูนะครับเนี่ยอันนี้ทำผิดนะเนี่ยเราทำผิดนะครับเราก็ปิดออกไปนะครับแล้วก็แก้ไขนะครับเขาอยู่ด้านนี้นะประมาณนี้นะครับลองบันทึกดูนะครับกด 3D สักรอบนึงเรียบร้อยนะเหลือ Q1 ก็หันหัวไปนะครับหันหัวไปด้านนู้นตัว Q1 นะเนี่ยประมาณนี้ทุกอย่างทำเหมือนกันนะครับโดยประมาณนี้นะสักรอบนึงเพื่อความสวยงามนะครับกดบันทึก 3D นะครับได้แล้วสวยแล้วประมาณนี้คล้ายๆกันแล้วคล้ายแบบที่1นะอันนี้แบบที่1นะครับแบบที่1นี่ก็จะเป็นแบบนี้ PCB แบบนี้นะครับกด 3D นะวางเหมือนกันนะอันนี้แบบที่2แบบที่2ก็กด 3D นะครับเหมือนกัน2ตัวนี้วางเหมือนกันนะครับวางเหมือนกันนะตัดไว้ก่อนคราวนี้ครับแบบที่2เนี่ยผมก็จะให้เครื่องเขาเดินลายให้อัตโนมัติเดินลายอัตโนมัติเลยนะลองดูครับตอนนี้ผมจัดวางอุปกรณ์เรียบร้อยทุกอย่างแล้วผมก็จะมาที่คำสั่งเร้านะครับจัดลายอัตโนมัติซึ่งบางเมนูอาจจะไม่เหมือนผมนะอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับของผมไม่แน่ใจว่าทำไมเป็นภาษาไทยนะครับจัดลายอัตโนมัติกดเลยครับ1รอบปึ๊กเข้าไปเขาก็จะถามโน่นนี่นั่นซึ่งผมก็แปลไม่ค่อยออกนะก็กดรันเลยครับคราวนี้กดรันเลยนะกดรันปัดเข้าไปรอครับคราวนี้เสร็จแล้วนะครับความเร็วความช้าอะไรต่างก็อยู่ที่ตัวความละเอียดของลายวงจรตัวอินเทอร์เน็ตต้องดูด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วครับจัดแล้วนะครับอันนี้ให้โปรแกรมเขาจัดอัตโนมัติเลยเขาจัดเสร็จเนี่ยเขาจัดอยู่ที่ท็อปเลเยอร์ครับเขาจัดหนักผมเลยเขาจัดอยู่ที่ท็อปเลเยอร์นะประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยเราไปดูท็อปเลเยอร์เป็นยังไงคราวนี้เนี่ยครับท็อปเลเยอร์ก็จะมีลายตรงนี้ขึ้นมาอาจจะไม่สวยเราอาจจะจัดใหม่ได้ไหมเราลองดูอีกรอบนึงจัดลายอัตโนมัตินะครับก็มีกฎไหมลองดูมีกฎอะไรไหมอันนี้ก็ค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับลักษณะตรงนี้จะให้ทองแดงหรือว่าแท็กใกล้กันห่างกันขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะก็ถ้ากดแล้วคงจะเหมือนเดิมนะผมลองคอนฟิกดู bottom กับผมจะเลือกตรงนี้นะครับเอาเฉพาะเป็น bottom ดูซิจะเป็นยังไงนะครับกดรันดูให้เฉพาะปิ้นล่างนะครับเนี่ยถ้าเป็นเฉพาะ bottom นี่เขาได้เฉพาะ2ส่วนนี้นะครับตรงนี้ก็เดินไม่ได้เลยนะครับเดินไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวด้านทานตัวเนี้ยเขาอยู่ด้านบนนะครับเขาอยู่ด้านบนนะก็เลยมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องกดที่ตัวนี้ใหม่นะครับเป็น all layer นะเช็คนะครับตัวนะเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องเดินเฉพาะลายด้านบนเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะก็มีเห็นได้ทั้ง2 อย่างนะครับมีอันนี้ผมสามารถทำเป็นลายด้านล่างได้นะครับเป็น bottom นะตรงนี้เป็น top layer ได้นะครับก็อยู่ที่เราว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับก็เสร็จแล้วใน2ส่วนนะครับใน2ส่วนนะอันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการใช้งานนะครับซึ่งการใช้งานจริงนี่ก็จะ
มีปัญหามากกว่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะได้ทำคลิปที่เลือกอุปกรณ์จริงๆใช้งานจริงๆจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าการใช้งานจริงอย่างตัวนี้นะอย่างตัวนี้ตัวที่ผมทำแล้วก็ส่งไปแล้วนะครับลองดูนะอย่างตัวนี้ครับเดี๋ยวนะผมหาดูก่อนลองดูตัวนี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้นะ 3D อย่างนี้เราใส่เข้าไปเนี่ยครับตัวนี้คือการใช้อุปกรณ์จริงซึ่งจะแตกต่างจากในคลิปที่ผมได้พาทำนะครับก็จะมีรายละเอียดของขาเขานี้จะมีตัวต้านทานตัวคาปาซิเตอร์ตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ยครับเนี่ยขนาดขาขนาดช่องเขาจะต่างกันไปอันนี้จะเป็นพินเฮดเดอร์นะครับซึ่งตัวต้านทานเนี่ยเราจะเลือกยังไงว่าจะใช้ตัวต้านทานขนาด5 วัตต์10 วัตต์นะครับใช้ตัว LED ตัวใหญ่ตัวเล็กก็จะมีผลหมดนะครับส่วนตัวที่ผมให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยก็เลือกอัตโนมัติลงมาเลยนะครับถ้าอยากเปลี่ยนต้นทานตัวเล็กตัวใหญ่จะทำยังไงนะครับก็จะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากมายกว่านี้นะครับก็ในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ